โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเฮ้ยวันนี้เราไปร่วมขบวน2 คันนะฮะไปโมโต GP โมโต GP นะครับผมโอเคได้เวลาเดินทางกันนะฮะพอละโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะเดินทางกันไปเลยนะครับไปเลยนะครับผมไปบุรีรัมย์นะครับผมโอ้ยเดินทางไกลนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวจะเดินทางไปบุรีรัมย์เลยนะครับผมเจอกันนะฮะตัดภาพดีกว่าครับผมโอเคนะผมตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านตำรวจนะครับผมถ้าหนู SP ก็อยู่นั่นนะโอเคนะผมด่านตำรวจนี้นะฮะชิบหายแล้วอะไรครับพ่อครับโอ้ยชิบหายเฮ้ยโอ้ยแม่งลีลาเลยนะจะไม่มันรู้ผลไปเลยวะลีลาจริงๆผมขับออกไปก็ได้เลยนะครับแต่ว่าผมนับถือเรื่องกฎหมายครับแต่ว่าจำเป็นต้องลีลาอย่างนี้วะปรับรถแม่งครับผมในงานโมโต้ใช่ครับโมโต้ GP ครับปรับปรุงนะครับผมคือตอนแรกผมก็จะเอารถยนต์ไปแหละแต่ว่าผมเห็นเพื่อนบอกว่าไปได้อันนี้เข้าใจอยู่ครับมาเป็นหลายคันเยอะครับเดี๋ยวจะมาประมาณเกือบ100อ่ะผมว่าครับผมครับผมครับโอเคนะผมคุณตำรวจก็ให้ผ่านไปอย่างง่ายๆนะครับผมเพราะว่ามันมีงานโมโต้ GP แล้วเนาะวัดได้นะวัดได้เราเล่นอย่างดังมาก YouTube กูอีกดีแล้วเขาตำรวจลุงตำรวจเขาปล่อยก็ดีแล้วนะครับผมจะได้ไม่ดราม่ากันเนาะโอเคเดินทางต่อไปดีกว่าแหม่กับแตกแล้วกูรีบไปดีกว่าไม่อยากอยู่นานไม่โดนเกือบแตกไม่จอดนานเขาเจ้าเรียกไปคุยกับร้อยเวรแหละคุยว่าอะไรก็คุยเรื่องแบบมันได้ไหมแล้วเขาจะเอาเงินกับเราว่าไปงานมอเตอร์ใช่ไหมบอกว่าใช่ครับโอเคมันไปเลยโอเคกูปิดแก๊สแล้วมึงมาหลายทีกูก็จะให้พาไปทางนู้นไอ้สัตว์กูจะบอกว่าเราก็จะบอกรถตัวดังนะระวังอย่างเงี้ยแล้วกูก็คุยกันได้สักพักแหละแล้วไปมาเขาก็เรียกไปคุยกับร้อยเวรปุ๊บแม่งไม่มีใครสนใจกูเลยกูเดินกลับไปหาเขาแล้วก็จะว่าวันนี้มานี่มาคุยดิงานมอเตอร์ใช่ไหมหรือก็งานมอเตอร์ก็บอกว่าใช่ครับโอเคเดี๋ยวจะพามาเยอะใช่ไหมผมว่าประมาณ200 คันนะครับจะมาแล้วกูบอกว่าเขาโอเคไม่ได้เดี๋ยวทำกับใครไอ้หนูอะไรคิวแล้วกู แตกไอ้สัตว์อาจจะกูไม่กล้าเถียงไงกูมันเรื่องยาวเดี๋ยวกูจะได้ลงเพจเกียงไกรไทยอ่อนไงไปต่อครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเจอกันนะขออย่าขับรถก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะจ๊ะจุ๊บบ๊ายบายเฮียอะไรยังไม่จบคลิปแม่โอเคครับผมผมตอนนี้ก็อยู่ที่งานโมโต้ GP นะครับผมหลังจากที่เดินทางมาบักนานกว่าจะหาที่พักได้นะครับผมแล้วก็จอดรถนะครับผมเพราะเขาไม่ให้เอารถเข้ามาเลยนะครับผมก็เลยแบบนานหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่งานแล้วอยู่บูธยามาฮ่านะตอนนี้ก็ไปแขกรับเชิญนะครับผมเขามาชวนมาแล้วก็มานั่งสแต็กข้าวนะขี้โม้ไปเรื่อยคือมันเป็นที่ว่างผมก็เลยมานั่งกินข้าวนะผมไม่มีที่นั่งเพราะว่าศูนย์อาหารแม่งเต็มแล้วทันนี้ก็เต็มหมดเลยอันนี้ก็ขายหมวกขายอุปกรณ์เซฟตี้เอาวันตัวใหม่ไหมไปหน้าใหญ่ๆมาสวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอพาสแต็กข้าวก่อนนะแล้วก็จะพาไปเดินชมงานกันนะครับผมเดี๋ยวพามาดู R1 นะครับผมไหนครับคันเดียวในประเทศมาจากศูนย์ขอนแก่นใช่เหรอใช่มาจากคันที่
านที่พี่แบงค์ไปรีวิวป่ะสวยนะ หน้ามันบานขึ้นเนี่ยมันเพิ่มแล้ว เท่ว่ะดูข้างๆดูข้างๆเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมมันมีอะไรที่แตกต่างวะดูพี่ก็ชอบ เล็กมาเจนะครับขวาโผล่ อันนี้เราก็อยู่บูธ Honda นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูรถแข่งดีกว่ารถแข่งนี่ก็เป็นหนูแดงเวอร์ชั่นจอดอยู่โชว์รูม โอเคไปไหนครับไปไหนกันต่อครับ ไปสุดท้ายกันเลยนะ ครับสวัสดีวันที่ 2 ของวัน MotoGP นะครับผม แต่ว่าเป็นวันที่ 2 ของผม แต่เป็นวันที่ 3 ของงานใช่ไหมวันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราเพราะว่าเรามาเมื่อวานเนาะอันนี้เสื้อสวยนะน้องมันได้มาจากไหนครับ คุยขยะมา อ๋อคุยขยะแล้วครับโอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวก้านคอครับผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราก็จะไปข้างล่างกันนะครับผมเฮ้ยร้อนยิบเป็ดอันนี้ก็เป็นเสื้อฮูดเฮลไฟแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อเสียนะเพราะว่าน้องที่ดูอยู่ก็รอก่อนนะครับผมที่สั่งไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ยังหาเสื้อไม่ได้อันนี้คือเสื้อทดลองนะเพื่อไม่ให้ทดลองให้น้องๆดูเสียไปฟรีๆนะครับผมแต่ก็เพื่อคุณภาพแหละไอ้ตัวนี้เสียฟรีเนี่ยเห็นไหมมันเป็นลายขุยๆไงแล้วก็เสื้อตรงนี้มันไหม้นะเพราะว่าอบสีมันอบไม่ได้นะครับผมเลยเสียฟรีเลยฮะไมโครเวฟครับ ไอสัตว์โอเคนะครับผมมึงดูหน่อยนะครับผมรอมึงอยู่ครับฮะ ผมมันร้านกูจะอ้วก ดูเร็วสิมึงเนี่ยแหละมึงไปทำหมวกเขาเสียแล้วก็ได้ซื้อหมวกเขาอ่ะ ตัดไอ้เจอกันครับเพื่อนครับใครเจอก็ทักได้นะครับโอ้ตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าผ้าโพกหัวมันคาปากจริงๆครับผมทางลงให้ตรงไปเก๋เอฟพันว่ะเอฟพันว่ะสวยว่ะสวยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะเดินทางไปสนามกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัดภาพก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับวันหนาวเคียงปากจิ๊บเบตอนนี้ก็อยู่ที่สนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดกันก่อนนะเพราะว่าเรานั่งไซส์สแตนนะครับผมเดี๋ยวเรา ถ้าจะเข้าหอผมรบกวนแขวนที่คอเลย ได้ครับมามันก็โชว์ โอเค ความเร็วแล้วก็โชว์ ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับผมว้าวพี่รู้จักอันนี้ก็เป็นบัตรของยามาฮ่านะครับแม่งโคตรย้อนแย้งเลยจะเป็ดดูย้อนแย้งไหมบัตรยามาฮ่าขับฮอนด้านะครับผมโอเคนะผมหลังจากที่เราไปจอดรถมาตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ไซส์สแตนนะครับผมเดี๋ยวขอดูรถก่อนนะคันนี้รถรู้สึกว่าจะเป็นรถคนดังนะครับโอเคคุ้นกันหรือเปล่าไปทายกันเอารถใครนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลายๆคันนะมีหลายๆคันให้ดูเลยนะครับผมโอ้เสียงโคตรดังโอ้คันนี้ก็สวยคันนี้เหมือนเคยเห็นรีวิวในคลิปอยู่โอเคคันนี้นะเหมือนเคยเห็นอยู่คันแต่งแบบเต็มๆแม่งมาเยอะชิบหายเลยเดี๋ยวเราเดินไปงานกันดีกว่าเฮ้ยพี่โฟไปดูใกล้ๆดีกว่าเพื่อนน้องยังเห็นนะอย่าว่าพี่อาร์ทำไมไม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆนั่นแหละชิบหายพอดีกูว้าวสวยว่ะโอ้แต่งโคตรเต็มโอ
เคเดี๋ยวเข้าไปงานดีกว่ารอบที่ 3นะครับผมเจอกันนะครับผมต้องมีเรื่องไหมครับนั่งครับนั่งครับเดี๋ยวไปดูแล้วว่าเขาจะลุกกันหรือเปล่านะลุกแล้วครับลุกไหมครับผม3 รอบสุดท้ายนะครับมาเก้อยู่ที่ 2อยู่แซงโค้งนี้ไหมว่าไม่ไปแล้ว2 รอบสุดท้ายมาแล้ว1 รอบสุดท้ายนะครับเราจะมาดูว่าจะได้ที่ 1หรือเปล่านะมาเคสนะครับเฮ้ยเรียบร้อยที่ 1แล้วเว้ยเหมือนนัดกันมา
ดับรอบสุดท้ายเฮ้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 ยแชมป์ครับผมแชมป์กูอยากนั่งนะ แต่แม่งยืนกันหมดเลย มาเก็ตแชมป์ครับผมตอนนี้คือแชมป์โลกแล้วนะครับผมคะแนนคือคะแนนแซงหมดทุกคันแล้ว โอ้โห สุดยอดสุดยอดมาก อันนี้โรเดนโซ่ครับผมเมื่อกี้ฮอนด้าแชมป์อีกแล้วแชมป์อีกแล้วแชมป์อีกแล้วโคตรลุ้นอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่เราเดินมาจากไซด์สแตนทางโน้นนะตอนนี้ก็ผมก็ได้กลับมาที่รถตัวเองนะผมแล้วก็มาพบกับน้อง FC จากสระบุรีใช่ไหมมาจากสระบุรีใช่ไหมครับมีช่องด้วยเหรอช่องอะไรMNZ Biker ครับผม MNZ Biker โอเคเดี๋ยวติดตามนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวฝากช่องน้องเขาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าแดดร้อนรีบกลับเดี๋ยวค่ำนะครับผมเดินทางปลอดภัยด้วยนะสระบุรี300 โลนะ จวดครับ ขับรถดีๆเจอกันครับบ๊ายบาย